แพนด้าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งไปถึงพี่ๆนักกีฬาทีมชาติเป็นกำลังใจให้ค่ะคอยเชียร์พี่ๆอยู่นะคะสู้ๆนะคะสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะนะคะแชมป์เอเชียต้องเป็นของเราสู้ๆนะคะสู้ๆค่ะเอเชียให้ได้เลยนะคะช้างศึกลุยเอเชียสู้กำลังใจให้พี่ๆนักเตะคนไทยคนนะคะเอเชียมาให้ได้นะคะ